สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะเอาเลนส์ Sony FE2070 f4G กับ 2470 f4 Size OSS มาเปรียบเทียบกันแบบเจาะตื้นฮะ ในที่สุดผมก็ได้มีโอกาสสัมผัสกับเจ้าเลนส์ Sony FE2070mm f4G ตัวนี้สักที เป็นเลนส์ซูมมาตรฐานที่น่าสนใจก็คือ เราจะได้ระยะเพิ่มจาก 24 เป็น 20 นั่นเอง ดูจากการออกแบบเลนส์ Sony ยุคนี้จะเห็นได้ว่าเป็นแพทเทิร์นเดียวกันไปหมดเลยนะครับ เลนส์ทำจากพลาสติกเนื้อดีทีเดียว มีวงแหวนรอบเลนส์3 วงที่น่าจะทำจากยางคุณภาพดีด้วย แล้วก็สวิตช์เยอะแยะไปหมด จับไปตรงไหนก็จะโดนสวิตช์ฮะ หน้าเลนส์72มิลลิเมตรหน้าเลนส์ยิ่งใหญ่โต เราก็จะเสียเงินค่าฟิลเตอร์เยอะขึ้นนั่นเองนะฮะถอดฮูดออกมาดูขนาดที่แท้จริงกันซะหน่อย เทียบกับมือของผมก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป หรือเปล่า แหวนหมุนปรับระยะซูมมีความหนืดกำลังดี ระยะหมุน 20-70 ผมกะเอาราวๆ 90 องศาได้ละมั้ง และนี่คือส่วนของท้ายเลนส์เขาว่ามีซีลกันละอองน้ำละอองฝุ่นด้วย ว่าแต่ซีลที่ว่ามันอยู่ตรงไหนกันนะ ดูฟังก์ชันรอบตัวเลนส์ตรงนี้จะเป็นปุ่มคลิก on off ถ้าเราปรับไปที่ on เวลาหมุนแหวนปรับ F ก็จะมีสเต็ปการหมุนที่มีเสียงคลิกแบบนี้ครับ และถ้าเราปรับไปที่ off หมุนแหวนปรับค่า F ก็จะไม่เป็นสเต็ปและไม่มีเสียงคลิกสมูทขึ้นนั่นเอง ตรงนี้เป็นสวิตช์ล็อกการหมุนของแหวน F stop ครับปรับล็อกก็จะบิดไม่ได้แล้วนะฮะแหวนใหญ่ก็คือแหวนปรับซูมวงแหวนเล็กด้านหน้าก็จะเป็นแหวนปรับโฟกัสและปุ่มคอสตอมที่สามารถกำหนดได้ว่าจะให้เป็นฟังก์ชันอะไรก็ตามใจคุณเลยนะฮะมีด้วยกันอยู่2ปุ่มครับมีสวิตช์ปรับแมนนวลโฟกัสแล้วก็ออโต้โฟกัสอยู่ข้างๆดูโดยรวมแล้วก็ประมาณนี้รอบตัวมีฟังก์ชันครบครันชอบกันไหมครับแล้วอย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปเราจะมาเปรียบเทียบกับเลนส์รุ่นพี่ 24-70mm f4 Size OSS นั่นเองครับ OSS ก็หมายถึงมีการสั่นที่ตัวเลนส์ด้วยนะฮะระยะหมุน 24-70 น่าจะสั้นกว่าตัวที่แล้วเล็กน้อยฮะบอดี้ทำจากโลหะแล้วตรงแหวนปรับระยะโฟกัสก็ทำจากโลหะด้วยเช่นกันอาจจะเป็นรอยได้ง่ายผมเลยเอาสกอตเทป 3M มาแปะกันรอยตรงนี้ไว้ก่อนเลยฮะมีรูปทรงดีไซน์เป็นมินิมอลมากไม่มีปุ่มอะไรรอบๆเลยเป็นเลนส์ที่ออกมานานมากแล้วครับแต่ยังดูเข้ากับยุคสมัยนี้อยู่นะครับเนี่ยมีป้ายไซส์แล้วก็โซนี่ข้างเลนส์ดูกลับหัวกับหางกันสักนิดแต่ถ้าเอามาติดกับบอดี้กล้องแล้วก็จะไม่กลับหัวกับหางฮะมาดูขนาดเปรียบเทียบเจ้าเลนส์2ตัวนี้กันวางคู่กันแบบนี้รู้สึกว่า 20-70 มิลลิเมตรของ G จะอ้วนกว่าและสูงกว่าเล็กน้อยครับแต่เล็กน้อยจริงๆนะฮะใส่ฮูดแล้วก็จะสูงราวๆนี้กระบอกเลนส์เมื่อยืดสุดที่ 70 มิลลิเมตรทั้งคู่ก็จะประมาณนี้ครับหน้าเลนส์ตัวไซส์จะอยู่ที่ 67 มิลลิเมตรและตัว G อยู่ที่ 72 มิลลิเมตรก็ตามขนาดความอ้วนของบอดี้เลนส์ครับรูปธรรมคร่าวๆของเจ้าเลนส์2ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ไหนเรามาดู MTF chart จากเว็บไซต์กันหน่อยดีกว่าครับโดยที่แกน x คือระยะทางจากศูนย์กลางออปติคอลของเลนส์จากซ้ายสุดคือบริเวณกลางภาพไปจนถึงขวาสุดก็คือบริเวณขอบภาพส่วนแกน y ก็คือเปอร์เซ็นต์คอนทราสต์จากด้านล่าง 0% ไปจนถึงด้านบน 100% ครับและเส้นต่างๆก็คือความคมชัดค่าความถี่เชิงพื้นที่และเชิงเส้นถ้าจะให้ลงรายละเอียดว่าแต่ละเส้นคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นไหมบอกแล้วว่าเจาะตื้นกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันเทียบเลนส์กับมือผมแล้วทั้งสองก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะฮะทั้งเลนส์ G จับแล้วรู้สึกว่ามั่นคงกว่าไซส์ที่ดูลื่นๆเพราะเป็นโลหะฮะแต่ผมแอบชอบดีไซน์ของไซส์นะดูแค่ตัวบอดี้แล้วเรามาดูมวลของเจ้าเลนส์2ตัวนี้กันเริ่มต้นที่เลนส์ G น้ำหนักรวมทั้งหมดจะอยู่ที่540 กรัมและเมื่อถอดฮูดเลนส์ออกจะอยู่ที่516 กรัมถอดฝาเลนส์ออกจะอยู่ที่500 กรัมถอดฝาท้ายออกก็จะอยู่ที่486 กรัมน้ำหนักไม่เบาแต่ก็ไม่ถึงกับหนักมากฮะด้านเลนส์ไซส์น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่505 กรัมเมื่อถอดฮูดเลนส์ออกก็จะอยู่ที่471 กรัม
ถอดฝาเลนส์ออกก็จะอยู่ที่ 454 กรัม ถอดฝาท้ายออกก็จะอยู่ที่ 442 กรัมครับลืมถอดฟิลเตอร์ออกด้วยนะฮะ เมื่อถอดออกก็จะอยู่ที่ 425 กรัม น้ำหนักเบากว่าเลนส์ G อยู่ 61 กรัม ต่างกันเล็กน้อย แต่ก็ถือว่ารู้สึกได้นิดหน่อยฮะ เมื่อเราเอาเลนส์ G มาใส่กับกล้อง Sony หน้าตาก็จะหล่อแบบนี้ ที่ระยะ 20 มิลลิเมตร โฟกัสได้ใกล้สุดประมาณนี้ครับ ขอวัดนิดนึงนะฮะ ที่ระยะ 70 มิลลิเมตร โฟกัสได้ใกล้สุดก็จะประมาณนี้ครับ มาดูทางเลนส์ไซส์กัน ใส่กับกล้อง Sony หน้าตาก็จะหล่อไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะ และที่ระยะ 24 มิลลิเมตร โฟกัสได้ใกล้สุดประมาณนี้ครับ ที่ระยะ 70 มิลลิเมตร โฟกัสได้ไกลสุด ก็ประมาณนี้ครับ แอบไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาว่าโดยเรื่องของโฟกัสบรีดดิ้งกันบ้าง เท่าที่สังเกตแล้วเลนส์ G จะมีโฟกัสบรีดดิ้งที่มากกว่าไซส์อยู่ ไซส์จะแอบนิ่งกว่านิดนึง แต่เรื่องของการหมุนแหวนโฟกัสไซส์จะมีความถลายอยู่ฮะ ถ้าบิดแหวนโฟกัสเร็วช่วงการหมุนโฟกัสจะมีระยะใกล้กว่าการหมุนแบบช้าๆ เวลาหมุนโฟกัสกับเลนส์ไซส์ก็จะเกรงๆมากเลยฮะ ต่างจากเลนส์ G จะมีระยะที่เสถียรกว่าไม่ว่าจะหมุนเร็วหรือช้าก็ตามนะฮะ ดูที่ความคมชัดกันบ้าง เริ่มด้วยเลนส์ G ระยะ 20 มิลลิเมตร ตรงกลางภาพก็จะคมชัดดีครับ มาตรงที่ขอบภาพก็จะมืดลงเล็กน้อย แต่ความคมชัดก็ยังคมชัดอยู่ครับ ดูที่ระยะ 20 มิลลิเมตรเหมือนเดิม แต่ปิดเลนส์ Profile Correction ปิดเลนส์ Profile Correction แล้ว ภาพมี Distortion ป่องขึ้น แล้วก็มีขอบดำชัดเจนมากเลยฮะ มาดูที่ระยะ 70 มิลลิเมตรกันต่อ ระยะนี้ขอบภาพไม่ค่อยมืดแล้วนะฮะ แต่ความคมชัดของขอบดูเหมือนจะลดลงเล็กน้อย ปิดเลนส์ Profile Correction ภาพก็จะมี Distortion ที่เว้าเข้านิดหน่อย และมีขอบดำอยู่แต่ก็ไม่มากฮะ มากันต่อที่เลนส์ไซส์ระยะ 24 มิลลิเมตร ตรงกลางภาพก็คมชัดเช่นกัน มาตรงขอบภาพความคมชัดดูลดลงเล็กน้อย แต่ว่าขอบมืดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีน้อยกว่าเลนส์ G นะครับ และเมื่อเปลี่ยนเลนส์ Profile Correction ภาพก็จะมี Distortion ป่องขึ้น แล้วก็มีขอบดำครับ แต่เห็นชัดว่าน้อยกว่าเลนส์ G พอสมควร ที่ระยะ 70 มิลลิเมตร อันนี้ผมว่าทั้ง2เลนส์มีความใกล้เคียงกันเลยทีเดียวฮะ แต่ช่วงขอบภาพของเลนส์ไซส์จะดูคมชัดน้อยกว่านิดนึง ปิดเลนส์ Profile Correction ภาพก็จะมี Distortion แบบเว้าเข้านิดเดียว แล้วก็มีขอบมืดอยู่นิดหน่อยเหมือนกันฮะ เปรียบเทียบดูกันทั้ง2เลนส์นะฮะ ในส่วนของ Chromatic Aberration หรือ CA สรุปโดยรวมทั้ง2เลนส์ก็มี CA ด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่อาการ CA ก็สามารถใช้โปรแกรมตั้ง Profile Correction แก้ไขได้ง่ายๆ ไม่ยากครับ ที่ 24 มิลลิเมตรของเลนส์ G แ
แอบกว้างกว่าเลนส์ไซส์อยู่นะเนี่ยและแล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องของวิดีโอกันมาดูแล้วก็เปรียบเทียบระบบกันสั่นในโหมดกันสั่นต่างๆของกล้องกันไปยาวๆเลยครับ ระบบกันสั่นที่ทำงานคู่กับเลนส์ไซส์จะดูสมูทแต่เลนส์ G จะดูนิ่งๆและดู snap เป็นจังหวะกับการเคลื่อนไหวมากกว่าฮะว่าด้วยเรื่องของเซลฟี่เลนส์ G แอบได้เปรียบอยู่นะครับเพราะมีระยะที่20มิลลิเมตรได้มุมภาพที่กว้างขึ้นมาอีกนิดฮะสะดวกในการจัดองค์ประกอบภาพมากกว่าและนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมคิดออกจากการเปรียบเทียบระหว่างเลนส์ G กับเลนส์ไซส์ความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วตัวเลนส์ไซส์ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักที่เบาแล้วก็ตัวเล็กกว่ามีดีไซน์แบบมินิมอลอันนี้ผมชอบส่วนตัวครับมีออปติกดิสโทรชันที่น้อยกว่าและที่สำคัญที่สุดมีราคาที่ถูกกว่าครับในตอนนี้ส่วนเลนส์ G มีปุ่มฟังก์ชันบนตัวเลนส์ให้คอสตอมเยอะมากๆและมีความมั่นคงในการจับถือไม่ลื่นมือเหมือนไซส์มีระยะที่ยืดหยุ่นกว่าเพราะว่ามีความวายได้ถึง20มิลลิเมตร
แล้วก็แอบคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับรู้สึกว่าโหมด Active ของกล้องจะทำงานร่วมกับเลนส์ตัวนี้ได้ดีกว่าฮะก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเลนส์2ตัวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะถ้าจะให้เลือกเลนส์ได้1ตัวจะเลือกเลนส์ตัวไหนกันและช่วง20มิลลิเมตรที่ได้เพิ่มมามันจะคุ้มกับราคาที่เราต้องจ่ายไหมและสำหรับคลิปเจาะตื้นเปรียบเทียบเลนส์ Sony FE 20-70 มิลลิเมตร f4G กับ 24-70 มิลลิเมตร f4 Size OSS ชื่อยาวกันทั้งคู่ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูจนจบคลิปครับสวัสดีครับ